หนึ่งกินเนื้อนมไข่ทุนเมล็ดช่วยให้หลังกายแข็งขันหมู่สองเขาแบ่งเปลือกมันและน้ำตาลที่ให้พลังใครเคยเรียนบ้างเพลงเนี้ยสวัสดีค่ะสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเมนูของบักโพอันนี้ก็จะเป็นเมนูทุกอย่างที่อยู่ในหนึ่งจานแต่แค่จะมีให้ลูกเลือกทานคือจะเป็นเหมือนสอนให้ลูกเหมือนกินข้าวกับแต่จริงแล้วก็เป็นช้อยส์ในเรื่องการหลอกล่อให้ลูกได้สารอาหารให้ครบแหละซึ่งก็เลยวันนี้นะครับจะทำสเต็กปลาโดยเคียงนะฮะด้วยธัญพืชนะฮะหรือข้าวโอ๊ตมูสลี่นะฮะแล้วเราก็ยังมีสลัดอีกที่เต็มไปด้วยอุดมไปด้วยวิตามินซีอย่างเช่นมะเขือเทศจากเชอร์รี่กีวีแอปเปิลนะครับผมมาได้หมดเลยเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกครับคุณแอนครับผมจะต้องทำสเต็กปลาก่อนเพราะฉะนั้นคุณโพครับครับผม เชิญคุณลงไปรอชมแดดดี้ทำอาหารก่อนได้ไหมครับได้ไหมครับคุณโอเคคุณครับโอเคแม่สั่งทำมานี่คือแม่ก็ต้องสรรหาของอะไรที่มันแบบว่าให้เขาอ่ะจะกินข้าวมากที่สุดเนาะงั้นเดี๋ยวขอเอาบักโคไปเก็บก่อนนะคะมาครับผมเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับตั้งเตากระทะนะฮะติดไฟปลานะครับผมใช้เวลาทอดข้างละไม่เกิน3นาทีก็สุกแล้วเตรียมอย่างอื่นได้ในช่วงที่รอกระทะร้อนนะครับแอปเปิลก็แล้วแต่จะหั่นนะฮะจะเป็นแว่นจะเป็นสไลซ์ได้หมดเลยซึ่งเมนูนี้เนี่ยทำได้หลายสไตล์มากนะครับด้วยความที่เรามีโยเกิร์ตเองก็ดีมันก็สามารถทำเป็นดรสซิ่งได้ด้วยกับปลาเอาล่ะน้ำมันพอประมาณนะครับเราใช้วิธีการกัดเอาได้เดี๋ยวผมก็จะปรุงปลาด้วยเกลือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะพี่โพไปไหนพี่โพตอนนี้ชอบคุยขยะค่ะน้ำมันร้อนแล้วก็ยังร้อนแล้วยังไม่ร้อนเลยร้อนเหรอคุณนายเอาด้านหนังลงก่อนนะครับแล้วก็ออกจากตัวนะครับผมน้ำมันก็จะได้ไม่กระเด็นเข้าตัวเรางั้นผมฝากแม่แอนทอดปลาไปเลยไหมได้ครับส่วนของผมนะฮะก็จะตอกกีวีแล้วเราจะทอดแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะเราพลิกเลยปะเดี๋ยวสิดูหนังก่อนสิเปิดทีวีครับผมพ่อสวยงามโอเคขอบคุณค่ะสวยงามมากแล้วพอเราพลิกแล้วเราปิดไฟเลยไหมพ่อสามารถครับผมได้เลยครับปิดไฟก่อนเลยนะคะคุณนะครับคุณผสมนมให้ลูกหน่อยครับผมผสมนมให้ลูกครับอันนี้ขอเป็นของผู้ใหญ่หน่อยแล้วกันไม่ทอดไปแต่อยากให้ได้กลิ่นกระเทียมอยู่นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ทอดไปกับปลาตอนแรกเลยปลาก็มีกั้นไว้แล้วเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยของเราได้แล้วนมลูกก็ผสมซีเรียลเข้าไปประโยชน์ของซีเรียลนะครับก็คือให้พลังงานและแน่นอนนะครับผมก็ต้องมีคาร์โบไฮเดรตมีเรื่องกากไฟเบอร์นะครับสูงก็ช่วยในเรื่องของระบบลำไส้นะฮะส่วนพวกผักผลไม้นะครับอย่างเช่นเชอร์รี่เองกีวีแอปเปิลนั้นวิตามินซีสูงส่วนผักเนี่ยนะฮะพวกมิกซ์สลัดเนี่ยมีเยื่อมีใยในตัวผักของเขาอยู่แล้วเยื่อใยเลยล่ะกำลังจะเล่นนะว่าผักยังมีเยื่อใยแล้วเธอล่ะมีเยื่อใยหรือเปล่าเท่าที่ตัวเองพูดมาทั้งหมดเนี่ยครบทุกหมู่เลยหมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ทุนเมล็ดช่วยให้หลังกายแข็งขันหมู่สองเขาแบ่งเปลือกมันและน้ำตาลที่ให้พลังหมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองมากมีวิตามินหมู่สี่กินผลไม้ซึ่งอาหารมากมายที่เป็นอาจินหมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกายใครเคยเรียนบ้างเพลงเนี้ยเอาล่ะต่อแล้วปลามาแล้วมูซี่ใส่เลยครับผมส่วนอันนี้นะครับผมก็จะโยเกิร์ตมาโยเกิร์ตคลุกเคล้าพอประมาณนะครับผมให้สีสันสวยงามผักสลัดนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเอาตรงก้านนะครับเพราะอย่าลืมว่าเราแบ่งกับลูกน้อยนะครับของลูกก่อนเลยครับผมวันนี้เรามีจานนะคะเดี๋ยวเอาปลามาให้ลูกก่อนแต่น้ำมันที่เราใช้เป็นน้ำมันมะกอกเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าบอกเป็นอันตรายต่อร่างกายเด้อเอาละปลานะครับแล้วผักนะฮะของลูกก็นิดไม่ต้องเยอะนะฮะใส่ลงไปประมาณนี้แล้วเราก็มีฟรุตดรสซิ่งและโยเกิร์ตดรสซิ่งหน่อยบางๆนะฮะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเด็กน้อยก็ไม่ต้องการรสที่จัดจ้านจนเกินไปแอปเปิลเอาไว้ให้เขาหยิบกินได้สบายๆง่ายๆจบเลยอันนี้จัดจานของผู้ใหญ่ปึ๊บปั๊บส่วนแอปเปิลนะฮะของผู้ใหญ่ก็สามารถไปได้เลยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเมนูนี้มันก็คือเป็นการผสมผสานของหมู่อาหารที่
ค่อนข้างจะคลีนเนาะ นี่ ของผู้ใหญ่เองก็มีมูสลี่ครับผมก็เป็นสตาร์เตอร์ได้นะฮะเราก็เป็นนมจืดเรียบร้อยมาครับยามีครับ เย้ เย้เป็นไง วันนี้เมนูปลาพ่อสำเร็จ เอางี้ดีกว่า สัปดาห์หน้าให้แม่แอนทำดีกว่าไหมเอาเป็นเมนูปลากระพงนี่แหละ เดี๋ยวซื้อตุนไว้ให้ รับคำท้าไหมครับ โอ้โอเอโอ้โอ้โอ้ว้า เอามาลูกมา มันอร่อยมากไหมนะใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเคเอาเป็นว่ารับคำท้า เมนูหน้า เอาเป็นว่าคุณแอนรับชาเลนจ์แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าปลาโคสัปดาห์หน้าคุณแอนจะทำ ไม่ถนัด อะไร อาหารฝรั่งอ่ะ แล้วแต่เธอฉันไม่ได้ห้ามเธอก็ลองคิดเอาเองว่าเธอจะทำอะไรเนาะไปละวันนี้เจอกันครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายค่ะ บาย เขียนมาด้วยนะว่าเมนูอะไร บ๊ายบาย ช่วยแม่ด้วย please